ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Risk Crypto นะครับในวันที่14 มกรานะครับก็สำหรับคนที่เปิดคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับผมต้องขออภัยด้วยพอดีไปอัปเกรดตัวโปรแกรม OBS มันนะครับแล้วมันไม่ยอมเซตหน้าจอให้ผมเหมือนมันไปตั้งเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยต้องมานั่งเซตหน้าจอใหม่หมดเลยตอนแรกก็ทุกทีก็กด Alternate 3ปุ๊บกดอัดไลฟ์ปกติไม่มีอะไรนึกว่ามันก็ภาพน่าจะมาสรุปว่าตัวใหม่มันต้องมานั่งเลือกนะครับดิสเพย์นู่นนี่นั่นคือต้องเซตใหม่หมดเลยนะครับก็เลยต้องขออภัยด้วยหลายท่านก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วพอดีผมอ่านเสร็จปุ๊บผมรีบลงไปกินข้าวแล้วออกนอกบ้านไปนะครับก็เลยไม่ได้ดูกลับเข้ามาดูตกใจคอมเมนต์โอ้ยมืดก็แต่ยังไงก็ยังขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็ถือว่ามันก็นะทำให้ผมได้รู้ว่าไอตัว OBS พออัปเดตตัวเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาปุ๊บมันทำให้มีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่คิดว่าอันนี้น่าจะมีเสียงมีทุกอย่างแล้วขอลองเช็คดูอีกทีนึงเนี่ยเสียงน่าจะมานะครับโอเคเรามาข้ามข่าวไปเลยนะครับมาดูที่กราฟนะครับตอนนี้ GMT วิ่งมาโหดมากนะครับวิ่งเหมือนแบบโอ้โหใส่รองเท้าคู่ใหม่นะครับวิ่งปี๊ดเลยนะครับโซลาร่าวันนี้วิ่งมา22 23 24นะครับคอมเพลนะครับแปลว่าคนเริ่มเลนดิ้งก็คือเริ่มกลับมากู้ยืม DeFi กันนะครับมานาก็วิ่งแซงแรงทางโค้งมาเลยนะครับทีนี้ก็ขอวิเคราะห์เหรียญเดิมแล้วกันนะครับส่วนคลิปอันก่อนหน้านี้ก็ถือว่าใครที่เข้ามาฟังเสียงผมเล่นผมก็วิเคราะห์ไปแบบจัดเต็มมากนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ใหม่ให้ในนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วก็อัปเดต4 ชั่วโมงทันทีนะมันผ่านทุ่มหนึ่งไปแล้วนะครับเรามาดอลลาร์ก่อนเนาะตัวแรกเลยเห็นว่าสัญญาณดอลลาร์เนี่ยเบรกออกมาแล้วก็ยังไซด์เวย์อยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะเริ่มกลับตัวขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดูจากตัว MACD สัญญาณเริ่มเปิดข่าวมานิดนึงนะครับตรงนี้เหมือนเริ่มพักฐานได้เกิด rejection ไม่ผ่านแนวต้านนะครับอาจจะมีการไซด์เวย์ในกรอบ102จนถึง102.7 ตรงนี้นะครับอันนี้เท่าที่มองจาก time frame 4 ชั่วโมงนะครับใน time frame day ยังมองว่ามันเริ่มเปิดสัญญาณโดจิแล้วก็ MACD เนี่ยยังมีทีท่าว่าเหมือนอยากจะลงต่อใน time frame day time frame week นะครับปิดแท่งแดงมาคือมาแบบนี้นะครับอาจจะมีโอกาสย่อลงมาต่อนะครับมุมมองคิดว่าน่าจะลงมาทดสอบโซน101ตรงนี้นะครับแต่อาจจะเด้งกลับขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยลงใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับต่อมาดูที่ทองนะครับทองวิ่งทะลุจุดแนวต้านขึ้นมาที่เป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้วิ่งทะลุขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับวิ่งทะลุขึ้นมา1แท่งนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงtime frame day ยังขึ้นได้อีกหรือเปล่าเพราะว่าปิดแท่งเต็มแท่งเขียวแบบนี้นะครับยังมีลุ้นแท่งวีคเป็นเขียวมาคือมานะครับก็คิดว่าทองคำอาจจะมีลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 2,050 กว่าด้านบนตรงนี้นะที่เป็นเส้นกดนะครับก็ลุ้นกันไปแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ถือว่าเบรกโซนสีฟ้าขึ้นมาแล้วนะครับก็มีโอกาสเป้าต่อไปง่ายๆเลยใกล้ๆเลย 1,950 2,000 และ 2,050 ตามลำดับนะครับS&P นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันกำลังลุ้นขึ้นไปทดสอบเส้นกดที่มันกดลงมานะครับหรือถ้าเกิดเรากดเส้นตรงนี้ลงมานะครับตอนนี้มันเอาจริงๆมันก็คือมันชนแล้วเส้นนี้มันเฟกเอาขึ้นมาเราเอาแต่เนื้อเทียนนะถ้าแท่งเทียนตรงนี้ก็คือแนวต้านอยู่ที่โซน 4,100 นะครับตอนนี้ถ้าเบรก 4,000 ขึ้นมาได้มีโอกาสมา 4,100 แล้วก็ลุ้นขึ้นกับตัวนะครับส่วนตัว Nasdaq เนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตสัญญาณมันก็เหมือนกันอันนี้มีเส้นกดมาจากข้างบนนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังลุ้นที่จะเบรกขึ้นไปตอนนี้ชนแนวต้านที่เส้น 11600 นะครับถ้าเบรก 11600 ได้มีโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นไปที่โซน 12,000 อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน 12,200 โดยประมาณนะครับ Total Market Cap วันนี้นะครับมีการเบรกแนวต้านที่เป็นเทรนขาลงใหญ่ลงมาเส้นนี้เดี๋ยวให้ดูวีคแล้วกันเส้นนี้นะครับมีการเบรกขึ้นมาแต่ขึ้นมาไม่ผ่านเส้น EMA นะครับ200อันนี้ MA 200ไม่ผ่าน MA 200นะครับที่บริเวณ960 บิลเลียนนะครับถ้าเบรก960ได้ก็ลุ้นที่จะขึ้นไปทดสอบโซน1 trillion ต่อไป
นะครับตัวสัญญาณ MACD เราจะสังเกตได้ว่ามันเริ่มเปิดอ่อนลงเรื่อยๆนะครับคิดว่าโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นต่อเร็วๆนี้ก็น่าจะมานะครับแล้วก็โอเคผมลืมข่าวไปอันนึงนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่คนที่ไม่ได้ดูคลิปที่มีแต่เสียงของผมนะครับวันที่2กุมภาพันธ์เฟดจะมาประกาศขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งดังนั้นในระหว่างนี้เรามีเวลานะครับอีกประมาณ3สัปดาห์ด้วยกันที่จะมีโอกาสปั๊มขึ้นไปนะครับดังนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นการปล่อยให้เขาเรียกว่าอะไรดีปล่อยให้ตลาดเนี่ยมันไหลไปเรื่อยๆนะครับตามกระแสหลังจาก CPI ออกมาดีหุ้นก็เด้งทองก็เด้งคริปโตก็เด้งนะครับดังนั้นตอนนี้โอกาสที่จะขึ้นต่อคิดว่าน่าจะมีนะแต่ตอนนี้เราเห็นแล้วแท่งวิกเขียวมาสะจันมาเต็มแท่งนะครับถ้าปิดแท่งนี้แล้วยังยืนอยู่โซนแนวต้านบริเวณนี้ได้นะครับหรือยืนอยู่เหนือประมาณ800 900ตรงนี้ได้ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสปั๊มขึ้นไปต่อนะครับอย่างน้อยก็ต้องขึ้นไปเทสเช่น200ที่1 trillion นะครับมาที่ USDT นะครับวันนี้หลุดแนวรับขาขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับกราฟวีคมาดูใน Time Frame Day นะครับ Time Frame Day เนี่ยลงทะลุ Bottom RSI ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วยังยืนไหวอยู่ที่โซนประมาณ7เหรียญนะครับตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้มันหลุดทำ lower low นะครับตรงนี้ lower low แล้วก็จริงแต่ว่าตรงนี้คือแนวรับของมันถ้ามันเกิดทำการหลุด lower low แนวรับเช่นนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ดีก็คือหลุดต่ำกว่า 6.77 ลงไปนะครับพอมันเริ่มหลุดต่ำลงไปปุ๊บนั่นแปลว่าเบสฐานตรงนี้มันจะยืนไม่ไหวแล้วแปลว่ามันจะต้องเริ่มทำ new low ลงไปใหม่นะครับอันนี้คือสัญญาณที่ดีต่อมาเรามาดูใน Time Frame Week เลยเห็นว่า Week เนี่ยเพิ่งเปิดแท่งที่2ลงมาที่เป็นเทรนขาลงของมันทีนี้แนวรับของมันเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณนี้เลย 6.68 เห็นปะมีเช่น EMA 50แล้วก็ MA 50รออยู่นะครับต้องลุ้นให้หลุดลงไปต่ำกว่าเช่น MA 50แล้วกันนะครับก็จะเป็นสัญญาณขาลงที่ดีนะครับมาต่อกันที่ BTC นะครับอันนี้เรามาดูใน Time Frame Week นะครับใช้ตัวอินดิเคเตอร์ตัว OTT นะครับมันจะบอกว่าให้บายแท่งนี้แต่คือถ้าเข้ามาก็ช้าไปแล้วแหละแม่งปั๊มขึ้นมาเต็มเหนียวแล้วนะครับแท่งนี้ถือว่าปั๊มมาเต็มเหนียวแล้วทีนี้เรามาดูใน Time Frame Day นะครับ Time Frame Day ก็บอกให้เข้าจริงๆมันก็คือให้เข้ามาตั้งแต่ประมาณ6 มกราแล้วบอกบายนะครับก็ปั๊มขึ้นไปนะครับทีนี้ตัว Pivot เนี่ยสัญญาณ Pivot แนวรับนะครับอยู่ที่โซน 199-20,000 บริเวณนี้ถ้าหลุดบริเวณนี้จะลงมาที่โซน 19,000 นะครับถึง 18,800 ดังนั้นตรงนี้ผมมองเป็น2แนวรับแล้วกันที่สัปดาห์นี้ไม่รู้จะลงมาไหมนะครับถ้ามันเริ่มเปิดแท่งวกกลับมาเนี่ยโอกาสที่จะลงมารีเทส2จุดนี้ค่อนข้างสูงนะครับทีนี้ผมก็จะมีตัวฟิโบเนาะตรงนี้ถ้าเราดูว่ามันชนแนวต้านแล้วหรือยังฝั่งซ้ายมือจริงๆถามว่ามันก็ขึ้นมาชนแนวต้านด้านซ้ายมือตรงนี้แล้วแหละแต่ทีนี้จุดแนวรับที่เราเห็นเนี่ยของฟิโบจะอยู่ที่19884กับกรณีที่ลงมา 0.382 จะอยู่ที่ประมาณ 19,000 นะครับแล้วถ้าหลุดสุดแบบแย่ๆหน่อยตรงเนี้ยเราจะเห็นด้านขวามือด้านซ้ายมือตรงเนี้ยมีการทำไหลหัวตรงนี้อาจจะลงมาทำไหลซึ่งถ้าลงมาสุดก็น่าจะเป็นโซน 0.5 แถวๆนี้เนาะจะอยู่แถวๆ 18,300 นะครับหรือถ้าแย่กว่านั้นถ้ามันจะลงเล่นขนาด 0.618 ตรงนี้ก็คือกลับบ้านเก่าซึ่งดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Time Frame Week เราจะเห็นได้ว่ามันกำลังจะไต่ขึ้นไปเพื่อจะสู่การกลับตัวเป็นขาขึ้นของตัว MACD เรามานั่งดูเนี่ยตรงนี้เทรนขาลงใช่ไหมกดลงมานะครับถ้าเราเอาเส้นนี้เอาชิดๆหน่อยนะครับกดลงมาจากแท่งนี้เราจะเห็นได้ว่าปลายทางที่มันจะต้องเปิดเขียวขึ้นมาเนี่ยจะอยู่แถวๆกุมภาดังนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปหรือหลังเฟดประกาศอาจจะล่วงหลุดลงมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ดูทรงแล้วมันก็มาช่วงแถวๆนั้นพอดีนะครับดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เรามองก็คือตรงนี้1 2 3นะครับอาจจะทำ inward head and shoulder โซนบริเวณนี้นะครับแล้วก็เด้งตัวกลับขึ้นไปนะครับ
กลับมาที่อันนี้นะครับเราจะเห็นตัวสัญญาณของอารุณบอกให้ลองไว้ก่อน continue ลองไว้ก่อนนะครับยังไม่มีสัญญาณตัดลงในกราฟ time frame day 4 ชั่วโมงยังไม่เกิดนะครับตอนนี้สิ่งที่มันเกิดก็คือการทำสามเหลี่ยมอีก1ครั้งนะครับการทำสามเหลี่ยมอีก1ครั้งเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีแนวรับโซนบริเวณนี้อยู่นะครับถ้าไม่หลุดเส้นนี้นะครับแนวรับ 2,500 กว่าหรือ 2,300 ที่มันลงมากลางวันวันนี้ใช่ไหม 2,300 ป่ะประมาณ 21,000 กว่า 21,200 กว่านะครับคือถ้าไม่หลุดโซนบริเวณนี้ยังมองว่าอาจจะเป็นการพักฐานหรือไซด์เวย์อยู่หรือยังอยู่ในกรอบโซนที่รับได้ที่มีโอกาสไปต่อนะครับตรงนี้เราตีเส้นให้มันนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันยังทำสามเหลี่ยมแบบนี้อยู่ถ้ากรณีที่มันเบรกไฮเดิมบริเวณ 21,150 ขึ้นไปได้ยังมีโอกาสพุ่งขึ้นไปอีกครั้งละกันนะครับทีนี้เรามาดูในอินดิเคเตอร์อื่นๆกันบ้างนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าเราใช้วิลเลียมอินดิเคเตอร์นะครับใน time frame week เนี่ยกรณีที่มันกำลังจะตัดขึ้นไปไอ้แท่งเทียนมันจะต้องตัดเส้นสีฟ้าขึ้นไปนะครับแนวต้านสำคัญตอนนี้เรามองไปที่ 22,000 โซนนี้นะครับ 22,000 23,000แล้วกัน 23,000 25,000 ถ้าตรงนี้ตัดขึ้นได้แปลว่าเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นทันทีเรามาดูย้อนอดีตก่อนกรณีที่เขียวมันตัดขึ้นตรงนี้เห็นปะเราจะเห็นได้ว่าแท่งเทียนเนี่ยมันจะต้องข้ามไอ้สีฟ้าขึ้นไปแล้วก็ลงมาเทสแล้วก็ค่อยกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับดังนั้นตอนนี้มันข้ามมาแล้ว2แท่งแล้วนะครับเหลือรอแท่งสีฟ้านะครับถ้าเบรกสีฟ้าขึ้นไปได้อันนี้มีลุ้นที่จะไปต่อนะครับสัญญาณวิลเลียมเปอร์เซ็นต์นะครับตัดเบรกขึ้นมาแล้วอันนี้บอกเลยว่าพุ่งเต็มที่อีกตัวหนึ่งก็คือตัว STC นะครับกรณีที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะเปิดเขียวขึ้นมานะครับแล้วเวลาช่วงที่มันเป็นขาลงเนี่ยมันจะเปิดแดงลงมาอันนี้เราลองใช้อินดิเคเตอร์ถึง3ตัวเพื่อช่วยเราดูใน time frame day ตอนนี้คือเปิดเขียวเต็มแท่งมาเลยยังไม่เปิดสัญญาณแดงนะครับใน4 ชั่วโมงนะครับยังเขียวอยู่ยังไม่ลงนะครับยังเขียวอยู่แต่ใน1 ชั่วโมงเนี่ยเริ่มหัวตกลงมาแล้วดังนั้นตอนนี้ให้ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับถ้ามันเบรกลงมันก็แปลว่าอาจจะเริ่มลงก็ได้นะครับตรงนี้เรามาดูเนี่ยตอนที่มันเปิดแดงมันกลายเป็นไซด์เวย์นะครับแล้วพอมันเปิดเขียวคือมันเบรกแนวต้านได้มันพุ่งขึ้นต่อเลยนะครับซึ่งก็อาจจะยังมีโอกาสที่จะปั๊มขึ้นไปต่อได้ถ้ามันทะลุ 21,000 ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับพอแท่งเนี้ยตอนที่มันทุบลงมาตอนแรกก็ใจหายอยู่เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะลงเลยไหมเร็วไปไหมจะรีบลงไปไหนนะครับแต่พอเรามาตีไทม์เฟรม4 ชั่วโมงเราเห็นแนวรับเส้นนี้อยู่ก็แปลว่าโอเคมันมีแนวรับขาขึ้นที่ยังซัพพอร์ตอยู่แต่ถ้าเกิดหลุดแนวรับขาขึ้นเส้นนี้มันแปลว่ามันมีโอกาสที่จะลงจริงๆนั่นแหละนะครับรอ OTT ตัดปุ๊บเปิดช็อตทันทีนะครับก็อาจจะได้กินเค้กเบาๆที่ประมาณ 20,000 19,000 แถวๆนี้นะครับตอนนี้มองว่าถ้ามันยืนโซนนี้ได้ก็โอเคหรือถ้ามันลงมาที่โซนที่2นะครับโซน 19,000 ก็ยังโอเคอยู่แต่อย่าลงไปเยอะกว่านั้นเลยนะครับลงเยอะกว่านั้นจะกลับตัวยากนะครับดังนั้นมาต่อกันที่อีเธเรียมนะครับอีเธเรียมก็คือย่อลงมาตรงนี้เกิดสามเหลี่ยมเช่นกันนะครับถ้าเบรก1550ได้มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อส่วนแนวรับตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าแนวรับอีเธเรียมเนี่ยก็อยู่โซนข้างล่างตรงนี้นะครับใกล้ๆกันนะครับแถวๆนี้ดังนั้นอีเธเรียมเนี่ยถ้าเอาให้ดีก็คืออย่าทำนิวโลแล้วกันโซน 1,500 เนี่ยคือแนวรับสำคัญนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 1,500 ก็น่าจะไหลลงมาที่โซนซัพพอร์ตเดิมด้านล่างนะครับบริเวณ 1460 แถวๆนี้นะครับมาต่อที่ Binance Binance พูดไปแล้วเนาะแตะ300แล้วนะถึงเป้าแล้วนะครับดังนั้นถ้าเบรก300ได้เป้าหมายต่อไปคือ36นะครับแล้วก็400ตามลำดับแล้วกันนะครับตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันเบรกขึ้นมาแล้วก็ลงมารีเทส300เรียบร้อยแล้วดังนั้นถ้ามันยืนอยู่บนโซน300ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีที่มีโอกาสใช้เวแล้วก็ไปต่อกันนะครับได้เหมือนกันนะครับ
เอด้าขึ้นไปเบรกขึ้นมาเสร็จปุ๊บลงมารีเทสแนวรับขาขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับลงเร็วมากแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเร็วมากเหมือนกันนะครับเบรก 3,700 ได้มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อนะครับสำหรับเอด้านะครับเป้าต่อไปคือ 0.4 นั่นเองนะครับต่อมาที่ไลท์คอยนะครับไลท์คอยเนี่ยเราจะเห็นว่ามันวิ่งอยู่บนไทม์เทรนขาขึ้นนะครับตอนนี้แนวต้านเนี่ยมันอยู่ที่โซนประมาณ91-92แถวๆนี้นะครับไทม์เฟรม4 ชั่วโมงนะครับเบรก3 เหลี่ยมขึ้นไปขึ้นมาปุ๊บลงมารีเทสฐานนะครับสัญญาณของมันเนี่ยนะครับถ้าเรามองจาก MACD เนี่ยอาจจะมีการรีเทสฐานอีกสักรอบหรือเปล่านะครับดูทรงแล้วน่าจะลงมาเทส86แถวๆนี้นะครับกรอบที่เล่นก็คือ86ถึง91.2นะครับถ้าไม่หลุด86เนี่ยถ้าใช่ไหมโซน86 85เนี่ยนะครับตรงนี้คือโซนแนวรับถ้าไม่หลุดโซนนี้ยังมีลุ้นที่จะไซด์เวย์แล้วก็ค่อยๆย่อลงมาจนถึงแนวรับด้านล่างแล้วก็ไปต่อตอนนี้อาจจะแบบแตะบนแตะล่างวิ่งไปก่อนนะครับต่อมาที่ S&T นะครับตรงนี้นะครับมีการขึ้นมาทำ3 เหลี่ยมนะครับแล้วมีการหลุด3 เหลี่ยมลงมาพยายามที่จะรีเทสอยู่นะครับดังนั้นตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าแนวรับเนี่ยมันคือโซน 2.8 นั่นเองนะตรงนี้เราอาจจะตีเพิ่มขึ้นมาโซนนี้นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับถ้าเบรกได้มีลุ้นที่จะเบรกขึ้นไปแล้วก็ไปต่อนะครับเปิดอะไรเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าพยายามที่จะกลับตัวขึ้นมาด้วยแท่ง1 ชั่วโมงแท่ง4 ชั่วโมงนะครับมี rejection ดันกลับขึ้นมานะครับพยายามที่จะดันขึ้นมาตอนนี้ยังมองว่าอาจจะยังมีลุ้นอยู่อีกนิดนึงแล้วกันถ้าเบรกขึ้นมาได้ต้องยืนเหนือ3 จุดเท่าไหร่เราตีเส้นนี้กันเนี่ยแนวต้านนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3.2 นะครับแล้วก็ตอนนี้เส้นที่กำลังเบรกขึ้นมาในไทม์เฟรม1 ชั่วโมงเนี่ยก็ควรที่จะขึ้นนะครับให้ทะลุเส้นนี้เหมือนกัน2.9 นะครับถ้าเบรก 2.9 ได้มีโอกาสขึ้นมาเทสประมาณโซน3กว่าด้านบนนะครับ3ถึง 3.1 3.2 อันนี้คือแนวต้านสำคัญของ S&T นะครับคิดว่าตอนนี้ BTC น่าจะทำการไซด์เวย์ปรับฐานด้านบนนะครับส่วนจังหวะของเอาคอยเนี่ยก็น่าจะมีจังหวะให้เล่นในช่วงนี้นะครับน่าจะมีจังหวะให้เล่นเอาคอยอยู่นะครับอันนี้เส้นกดนะถ้าดูจากไทม์เฟรม1 ชั่วโมงนะครับก็ภายใน1 2 3 4ประมาณ4 แท่งน่าจะมีโอกาสที่จะชนแนวต้านถ้าไม่เบรกขึ้นก็เบรกลงมาด้านล่างนะครับแนวรับด้านล่างตรงนี้ก็คือเส้นแดงเนี่ยอยู่ที่ 2.72 กว่านะครับ 2.72 2.73 ประมาณนี้นะครับแนวรับจะอยู่เนี่ย2.7 ถึง 2.73 แล้วกันนะครับสำหรับ S&T นะครับแท่งวีคเปิดแท่งกลับตัวมานะครับมีโอกาสวิ่งขึ้นมาหาเส้น MA 20นะครับที่บริเวณ4 เหรียญด้วยกันนะครับค่อยๆกลับตัวแล้วแหละตอนนี้หลายตัวค่อยๆกลับตัว XRP นะครับสำหรับ XRP เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มันโดนกดลงมานะครับด้วยเส้นนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพุ่งชนแนวต้านพอดีเป๊ะเลยใน Time Frame Day นะครับถ้าเบรกได้เนี่ยมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อ Time Frame Week นะครับ Week เนี่ยเห็นเปิดแท่งกับตัวขึ้นมาพุ่งชนเส้น MA 20 เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าทะลุเส้นนี้ก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมาที่ 0.5 แล้วกันนะครับอันนี้ target ของตัว XRP นะครับแต่ XRP เนี่ยข่าวดีน่าจะมาแถวๆมีนาถ้าจำไม่ผิดนะครับดังนั้นถ้าตอนนี้ยืนเหนือ 0.4 ได้มีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านถัดมาก็คือโซน 0.5 ตรงนี้นะครับหรือจะเป็น 4,500 ก่อนก็ได้เพราะว่าตรงนี้ใช้เวค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ 4,500 0.5 ตามลำดับขึ้นมาขึ้นทีละ 500 นะครับมาที่มานาตรงนี้ใน Time Frame 1 ชั่วโมงเราเริ่มเห็นสัญญาณกลับตัวลงแล้วต้องระวังกันนิดนึงแล้วกันเพราะวันนี้ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันเกิด3 เหลี่ยมที่โซนบริเวณนี้นะครับเกิด3 เหลี่ยมที่โซนบริเวณนี้ดังนั้นมานาเนี่ยต้องเบรกนะครับแนวต้านโซนบริเวณ 6,054 หรือประมาณเท่าไหร่ 6,060 แล้วกันเบรก 6,060 ได้นะครับมีโอกาสพุ่งขึ้นไปดีเทสไฮเดิม 6,385 นะครับ
เบรกได้อาจจะได้ลุ้นที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับพุ่งขึ้นต่อแต่ถ้าเกิดเบรกไม่ได้ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะมีโอกาสจริงๆจริงๆมันอีกนิดเดียวมันจะวิ่งขึ้นมาเทสแล้วผมให้เป้าแล้วกัน 6,700 กับ 0.7 คิดว่าน่าจะขึ้นเทสต่อในวันพรุ่งนี้ได้ดูทรงแล้วน่าจะมีโอกาสพุ่งขึ้นมาเทสแล้วถ้าไม่ผ่านเนี่ยค่อยปรับฐานลงมานะครับอาจจะปรับลงมาที่โซน 5,300 ถึง 4,700 ตรงนี้นะครับอันนี้คือโซนแนวรับของเขาโซนเนี้ยเขามีเส้น MA แต่ว่าเนี่ยเราเห็นนะ20กำลังตัด50ใน Time Frame Day Time Frame Week นะครับขึ้นมาเต็มแท่งนะครับแล้วยังยืนอยู่เหนือเส้น MA 20ได้เส้น MA 20อยู่ที่ 5,700 ตรงนี้นะครับดังนั้นคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อเพราะปกติเวลามันเปิดแท่งใหญ่อย่างเงี้ยเราจะเห็นนะแท่งใหญ่ลงมามันจะลงอีกแท่งหนึ่งแท่งสั้นดังนั้นแท่งใหญ่มาแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นอีกแท่งหนึ่งนะครับก็ลุ้นกันไปแล้วกันนะครับลุ้นอยากให้กลับไปยืนเหนือ 0.7 ได้แต่ไม่รู้จะผ่านได้ไหมนะครับดังนั้นทาร์เก็ตน่าจะอยู่แถวๆ 6,700 และ 7,000 นั่นเองนะครับสำหรับแสนดีนะครับมานะเสร็จปุ๊บก็มาเจอแสนดีแนวรับอยู่ที่เส้นเหลืองตรงนี้นะครับโซน 6,000 5,800 แถวๆนี้นะครับตรงนี้มีเทรนขาขึ้นรับอยู่นะครับมาดูใน Time Frame 4 ชั่วโมงยังไม่หลุดTime Frame 4 ชั่วโมงยังไม่หลุดเทรนขาขึ้นดังนั้นก็ยังมีลุ้นที่จะขึ้นต่อนะครับโซนนี้นะครับอาจจะวิ่งมา1 2 3 4 5ใช้เวมานะครับพอมาถึงตรงนี้วันอาทิตย์ช่วงทุ่มหนึ่งนะครับถ้าไม่เบรกดาวน์ก็พุ่งขึ้นต่อแต่ถ้าเบรกดาวน์ก็คือมีโอกาสลงมารีเทสแนวรับโซน 5,800 ถึง 6,000 ตรงนี้แล้วกันนะครับ 0.6 เนาะแต่ผมเห็นเลขข้างหลังมัน4ตัวก็เรียก 6,000 แล้วกันนะครับต่อมาTime Frame 1 ชั่วโมงนะครับกำลังทำสามเหลี่ยมอยู่นะครับก็รอลุ้นเบรกออกจากกรอบนะครับ Symmetric ตรงนี้เบรกได้ก็มีโอกาสจริงๆเหลืออีก2แท่งเนี่ยแท่งนี้ปิดแท่งนี้ต่อไปจะพุ่งขึ้นหรือเปล่า Time Frame 4 ชั่วโมงกำลังจะปิดแท่งนะเนี่ยนะครับถ้าปิดตรงนี้โดจิแท่งต่อไปอาจจะมีลุ้นนะครับที่จะวิ่งลงข้างล่างหรือวิ่งขึ้นก็ได้เราต้องดูว่า rejection ข้างล่างหรือข้างบนมากกว่ากันนะครับแท่งนี้เปิดแท่งกับตัวแท่งเขียวมาดังนั้นก็อาจจะมีลุ้นนะครับที่แท่งต่อไปจะพุ่งขึ้นต่อก็ได้นะต่อมาดูที่คอมเพลนะครับคอมเพลตรงนี้เบรกสามเหลี่ยมพุ่งขึ้นไปเปิดแท่งกับตัวลงนะครับแล้วก็ลงมาอีกแท่งหนึ่งอันนี้เปิดแท่งกับตัวขึ้นใหม่ดังนั้นมันกลายเป็นสามเหลี่ยมอันใหม่อีก1อันนะครับเราก็ลากมันต่อออกมาแบบนี้นะครับแนวรับของมันนะครับก็จะอยู่ตามเส้นล่างเส้นนี้แล้วกันนะครับเนี่ยถ้าเกิดเบรกแนวต้านนะครับยืนเหนือ50เท่าไหร่ตรงนี้ต้านเบรกออกมานี่นะครับแนวต้านตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ55ส่วนแนวรับนะครับก็คือไม่รวมจริงๆแล้วไม่ควรหลุดต่ำกว่าโลเดิมตรงนี้ที่บริเวณ 50.6 หรือ50ตรงนี้นะครับถ้าหลุดไปมันจะไม่สวยแล้วมันจะไม่ได้เป็นการใช้เวออกข้างแล้วนะครับก็ลุ้นกันไปแล้วกันตรงนี้เบรกขึ้นไปต่อเบรกลงก็ลงมาหาที่48ด้านล่างนะครับ Time Frame นะครับสำหรับวีคเนี่ยจะเห็นได้ว่าเบรกออกมาแล้วก็ขึ้นปั๊มขึ้นมานะครับเป้าต่อไปนะครับอาจจะมีโอกาสวิ่งมาทดสอบแนวต้านด้านบนที่โซน70เหรียญได้นะครับสำหรับคอมเพลต่อมาดูที่ SNX นะครับ SNX นี่หลุดสามเหลี่ยมแนวรับเส้นนี้นะครับแล้วก็ลงมาเจอเส้น MA นะครับ EMA 20ไปแล้วนะครับเรามาดูใน Time Frame 4 ชั่วโมงมันจะมีเส้นแนวรับขาขึ้นอีกเส้นหนึ่งตรงนี้ถือว่า4 ชั่วโมงรับไว้อยู่นะครับถ้าหลุด1 ชั่วโมงก็มาดูที่4 ชั่วโมงต่อทีนี้เปิดแท่งกับตัวแบบนี้ไม่สวยแล้ว SNX นะครับให้ระวังหน่อยแล้วกันนะครับทีนี้เราเห็นเนี่ยแท่งเดย์ขึ้นไปตั้งเยอะแต่ rejection ลงมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ลงมาอยู่ในกรอบใช้เวตรงนี้อีกต่างหากนะครับดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้มันยืนอยู่เหนือตรงโซนนี้ต่อไปนะครับถึงจะได้มีโอกาสไปต่อสำหรับ SNX นะครับแล้วก็โอ้โหโดนกดลงมาค่อนข้างแรงอยู่ตรงนี้
ก็ต้องลุ้นให้เบรกขึ้นมาแล้วกันนะครับถ้าเบรกขึ้นมายืนเหนือ 2.1 ได้มีโอกาสกลับขึ้นไปเทส 2.3 แต่ถ้าหลุดแนวรับโซนนี้เมื่อไหร่นะครับก็น่าจะไหลลงไปข้างล่างเลยประมาณนี้นะครับหลุดตรงนี้น่าจะมีโอกาสลงมาที่ 1.96 นะครับข้างล่างต่อมาต่อที่สุดท้ายละ CRV นะครับ CRV 4 ชั่วโมงเนี่ยปั๊มขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยจะมองเป็นเส้น EMA ตรงนี้ได้ไหมก็พอได้นะครับก็อาจจะลงมาแถวๆโซน 0.7 ถึง 0.73 อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือแนวรับ1 ชั่วโมงไทม์เฟรมตอนนี้ปั๊มขึ้นมารีเทสนะครับแล้วก็ปั๊มขึ้นใหม่ๆเริ่มหมดแรงนะมองว่าตรงนี้เริ่มหมดแรงรอดูแล้วกันนะครับช่วงนี้กำลังมีการเบรกนะครับถ้าเบรกหลุดแนวรับหลุดใต้เส้นลงมาทำโลต่ำกว่าเดิมนะครับต่ำกว่า 0.79 ก็น่าจะเริ่มไหลลงข้างล่างแล้วนะครับแปลว่าหมดรอบนะครับช่วงนี้หลายๆเหรียญเริ่มหมดรอบนะแต่ว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะยังเอาอยู่ไหมนะครับตรงนี้เรามาตีเส้นนี้ตรงนี้เรามาตีแนวรับเส้นนี้นะครับ BTC เนี่ยนะครับมีแนวรับอยู่ที่2588นะครับ2588ถ้าตรงนี้รับอยู่ก็ยังถือว่ายังโอเคนะแต่ถ้ารับไม่อยู่นะครับก็น่าจะลงมาที่โซน250ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะหลุดต่ำกว่า250โซนนี้เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีกรอบเล่นอยู่โซน250นะครับถึง21250ตรงนี้ก็คือ 1,000 เหรียญนั่นเองโซนกรอบไซด์เวย์ที่เรามองอยู่ในไทม์เฟรม1 ชั่วโมงตอนนี้ BTC อาจจะขึ้นมาไซด์เวย์ที่กรอบนี้นะครับแล้วถ้ากรอบนี้โอเคนะครับลงมาปุ๊บรับได้เด้งขึ้นไปใหม่เราจะเห็นมันไซด์เวย์แบบนี้แล้วเอาคอยจะเริ่มวิ่งกันล้านลาแล้วนะครับเช่นนี้นะครับอารุณบอกตัดขึ้นให้เปิดลองเป็นไงเละ เปิดลองก็เละนะครับลงมา4 ชั่วโมงนะครับยังเป็นโดจิอยู่คือลงมาเสร็จปุ๊บเจอโดจิแปลว่าไม่อยากลงแต่เราต้องดูก่อนว่าโดจิอันนี้มันเกิดจากการที่มันเกิด rejection ข้างบนทุบลงมาข้างล่างตรงนี้ข้างล่างลากกลับขึ้นไปข้างบนก็ยังอาจจะมองว่ามันอยากจะให้ใช้เวย์อยู่ในโซนนี้หรือเปล่า 2700 2800 เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นกรอบนี้แหละนะครับที่ตลาดจะเล่นต่อในวันพรุ่งนี้หรือในสัปดาห์หน้านะครับเพื่อให้เอาคอยเนี่ยค่อยๆขึ้นกันขึ้นมาตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ยังมีโอกาสอยู่ดังนั้นก็ลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับตัวตลาดนะครับในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่าสัญญาณตรงนี้ยังอยู่ในกรอบโซนนี้ได้นะครับเราก็ยังมีลุ้นที่จะค่อยๆไต่กลับขึ้นไปแต่ถ้าเกิดมันไม่เล่นกรอบนี้มันอาจจะเล่น Head and Shoulder ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ MACD เนี่ยสัญญาณเริ่มที่จะมาแล้วเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเขียวหรือว่า RSI ยืนเหนือ50ในกราฟวีคได้เนี่ยก็คือไม่ได้เรียกขึ้นไปแล้วทุบทิ้งนะครับเหมือนทุกทีนะครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเราขึ้นมาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ RSI วิ่งขึ้นมาถึงโซนนี้เจอทุบทิ้งลงมานะครับดังนั้นตรงนี้ถ้าขึ้นไปแล้วยืนไหวไม่หลุดลงมาใหม่ไม่โดนทุบทิ้งลงมานะครับนี่จะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ดีมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นตรงนี้เรามาดู RSI ก้อนนี้ก่อนวิ่งขึ้นมาถึง 92.4 นะครับซึ่งถือว่าโคตรพีคอะไม่เคยมีครั้งไหนที่มันพุ่งได้ขนาดนี้ 92.4 93 เนี่ยนะครับเราย้อนมาดูเนี่ยตั้งแต่พฤษภาธันวานะครับแล้วก็ตุลา22ไม่มีเลยไม่มีครั้งไหนขึ้นมาถึง93 94มีครั้งนี้ขึ้นมา82เองเห็นปะพฤษภานะครับเราย้อนมาตรงนี้85ย้อนกลับไปนะครับช่วงปีบูรัน2021นี่มีแค่85เห็นไหมช่วงตุลาที่ขึ้นไปพีคย้อนกลับมานะครับตรงนี้ขึ้นมา 86.5 ช่วงกรกฎาคมที่มีการกลับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
ย้อนกลับมานะครับโซนบริเวณนี้นี่ธันวาปี2020นะครับเท่ากับรอบนี้นะครับ RSI ขึ้นพีคกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาสำหรับ Bitcoin นะครับขึ้นแบบโอ้โหไม่สนใจใครนะครับขึ้นแบบพีคที่สุดแล้วนะครับในช่วงย้อนหลังมาในช่วง3 ปีแล้วกันมีครั้งเนี้ยเนี่ยเมย์2020นะครับแต่เราไปดูกราฟมันดิเราย้อนไปดูช่วงเมย์2020นะครับช่วงที่ตลาดพีคที่สุดเห็นปะดังนั้นจุดนี้พอมันเกิดพีคขึ้นมาปื๊ดขึ้นมานะครับหลังจากนั้นมันจะเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเห็นไหมRSIไม่เคยสูงกว่าเดิมแต่ว่ามันเหมือนเป็นการลากขึ้นมาเพื่อบ่งบอกว่าเนี่ยคือเทรนการกลับตัวนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเทรนการกลับตัวที่ค่อนข้างชัดเจนแม้ว่าตอนนี้ มันจะยังไม่ได้ขึ้นไปทดสอบไฮเดิมก็ตามในปัจจุบันนะแต่ตรงเนี้ยเราเห็นแล้วเวลาที่มันเกิดสัญญาณกลับตัวขึ้นมามันเบรกแนวต้านได้มันปั๊มแล้วมันปั๊มขึ้นมาอย่างเงี้ยนั่นแปลว่ารอบเนี้ยมันก็ขึ้นมาพีคสุดแล้วนะครับแล้วหลังจากเนี้ยมันจะไม่ได้พีคกว่านี้แล้วนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนมันจะไม่ได้พีคแบบ RSI รอบ4 ชั่วโมงแบบนี้ง่ายๆแล้วนะครับอันนี้คือโคตรพีคนะครับซึ่งถามว่าถ้าจะขึ้นต่ออาจจะต้องใช้เวนิดนึงแล้วขึ้นต่อแต่ว่า RSI อาจจะไม่ได้สูงขนาดนี้แล้วก็ได้นะครับแล้วถ้าเราตีเทรนให้มันเนี่ยโอ้โหโคตรจะเป็น rising wedge เนี่ย rising wedge แบบเนี้ยนะครับโคตรจะ rising wedge แนวรับอยู่ตรงนี้เนี่ยดังนั้นมันอาจจะใช้เวแล้วค่อยๆตกลงแล้วก็ปั๊มขึ้นตกลงปั๊มขึ้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่างเงี้ยเรามองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นแล้วแหละนะครับสัญญาณกลับตัวค่อนข้างชัดแล้วโอเควันนี้หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วก็เราก็มาลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้แล้วกันว่าจอจะมืดอีกไหมหรือพรุ่งนี้จะไม่มีเสียงนะครับโอเคก็ยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่ไม่มีจอดำนะครับมีแต่เสียงนะครับอันนี้อัปเดตให้ใหม่แล้วนะครับวันนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์นะครับ